ทำอะไรครับ ไอ้เจ้าอ้วน โอ๊ย โดนหน้าแดดเลยฮะดูบรรยากาศหน่อยนี่ดูบรรยากาศนี่บรรยากาศดีๆชอนเหรอครับ เฮ้ย มันแรงไป ช้อนมันจะพังครับผม พอละ